สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแชร์วิธีขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆจากกิ่งที่ยาวๆแบบนี้นะคะก่อนที่จะมาดูวิธีเดี๋ยวคุณจะพาไปดูก่อนว่าคุณได้กิ่งยาวๆแบบนี้มาจากไหนมาจากหน้าบ้านนี่เลยค่ะจำได้ไหมคะว่าคุณปลูกเมื่อประมาณ2 ปีครึ่งที่แล้วนะคะปัจจุบันฟูเต็มกระถางสีสวยมากๆด้วยค่ะเจลลี่บีนแดงที่ปลูกลงดินเนี่ยตอนนี้ขุดออกมาเกือบทั้งหมดแล้วนะคะเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยที่เอากิ่งไปชำใหม่ เจลลี่บีนแดงหรือไม้อวบน้ำอื่นๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในประเทศที่อากาศหนาวแต่ว่าถ้าหนาวอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำให้สีสวยนะคะเห็นไหมว่านี่สีเขียวหมดเลยเพราะว่ามุมเนี้ยอยู่ใต้ต้นอื่นนะคะได้แดดไม่พอนอกจากอากาศเย็นแล้วเนี่ยปัจจัยที่ทำให้สีสวยก็ยังมีแสงแดดแร่ธาตุอาหารน้ำ คุณทำไว้หลายคลิปเลยค่ะเกี่ยวกับการทำสีให้สวยนะคะเพื่อนๆกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้เข้าไปดูในเพลย์ลิสต์ก็ได้ค่ะคุณทำเป็นอัลบั้มแยกหมวดหมู่ไว้ให้ดูง่ายๆนะคะต้นไม้โตแบบบ้าคลั่งเลยนะคะคุณตัดแต่งไปบ้างแล้วนะอย่างเช่นพวกกิ่งดอกอะไรที่แห้งๆแล้วก็กิ่งที่ยาวเลื้อยลงไปที่มันไม่ได้แดดนะคะตัดออกไปชำ กิ่งซีดัมจัสปาที่ให้ดูในช่วงตอนต้นของคลิปก็ตัดมาจากตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมคะเขายาวมากเลยนะเนี่ยส่วนล่างๆที่ไม่โดนแดดก็อาจจะยืดบ้างนะคะแต่ส่วนที่โดนแดดเนี่ยก็จะฟอร์มสวยเชียวเจลลี่บีนแดงกับชมพูก็ยาวเหมือนกันค่ะก็จะโตสูงขึ้นเรื่อยๆพอแก่มากขึ้นเนี่ยใบล่างๆก็จะเริ่มร่วงนะคะก็จะเหลือแค่ตรงปลาย คุณจัดพื้นที่หน้าบ้านใหม่ค่ะกระถางที่ไม่มีที่ไว้ก็จะมารวมกองไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าได้แดดดี Echeveria Mexican Snowball สีเขียวๆด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะออกเป็นพุ่มเลยตอนปลูกใหม่ๆก็จะสภาพแบบนี้ค่ะเวลาที่กิ่งยาวๆแบบนี้นะคะถ้าเราอยากจะขยายให้ได้เยอะๆเนี่ยเราสามารถตัดกิ่งเขาเป็นท่อนๆได้นะ กิ่งเห็นแบบนี้ค่อนข้างแข็งนะคะเหนียวมากเลยตัดให้มีความยาวพอประมาณนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเด็ดใบล่างๆออกด้วยก่อนที่จะเอาไปปลูกกิ่งนี้เขามีหน่อออกมาตรงข้างล่างอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัดตรงเหนือหน่อนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปปลูกเนี่ยหน่อเขาก็จะโตขึ้นมาใบล่างๆก็จะห่างหน่อยนะคะเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้แดดเนาะแล้วใบก็ร่วงบ้าง เหมือนเดิมเลยค่ะเด็ดใบล่างๆออกนะคะเพราะว่าตอนที่เอาไปปลูกเนี่ยรากเขาก็จะออกมาตรงที่เราเด็ดใบออกนั่นเลยค่ะกิ่งนี้มีรากล้มออกแล้วนะคะเวลาไปปลูกก็จะติดง่ายมากใบที่เด็ดก็ไปวางต่อได้อีกนะคะไม่มีส่วนไหนที่เสียเลยแต่ระวังว่าจะมีต้นไม้เยอะจนเกินไปจนไม่มีที่เก็บค่ะ คุณมีกิ่งซีดัมโกลเด้นกอ d เดสด้วยนะคะ เคยตัดยอดเข้าไปก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็คือตัดออกมาเพื่อจะไปชำอีก ถ้าตัดยากนะคะเราก็เด็ดใบตรงกลางออกก่อนก็ได้ จะได้มีช่องให้กรรไกรเข้าไปนะคะ กิ่งนี้เป็นซีดัมลูซิดัมค่ะ ยาวเหมือนกันแล้วก็ตัดครึ่งเหมือนเดิม แถ
ถ้ายังไม่มีเวลาปลูกก็วางตั้งทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ให้วางในที่ที่ได้แสง พอรากออกแล้วก็ค่อยเอาไปปลูกก็ได้ จะพาไปดูกิ่งที่คุณเสียบไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คุณเสียบลงดินเลยนะคะ นี่ เห็นไหมเนี่ยเขางอกแล้วนะคะ ทุกกิ่งเลยที่มาปักเอาไว้ โดยสรุปนะคะถ้ามีกิ่งยืดๆยาวๆเนี่ยเราก็สามารถตัดให้เป็นหลายๆท่อนเพื่อไปชำขยายได้ จะได้เพิ่มปริมาณต้นไม้ได้เยอะขึ้นอีก รากติดดีทุกต้นแล้วก็งอกกิ่งใหม่ขึ้นมาหมดเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ